ของชีแล้วนะคะต้องขอเรียกก่อนหนูเผือกมาค่ะมาแล้วนะคะวันนี้หนูเผือกเนี่ยขอเอาใจสายกินกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเราจะพาไปดู2 หนุ่มหล่อเขาหม่ำของอร่อยกันค่ะเผือกร้อนๆมาเลยจ้าปูเสือราเผือกกันยังหนูเผือกมาแล้วจ้าใครที่ชอบคิดไปเองว่าเป็นซุปตาจะต้องมีลูกคันโนดคันน้ำอยู่ในเขตปลอดเชื้อยังไม่ให้ตายไรไม่ให้ตามเนนะจ๊ะก็ดูคุณแม่ชมพู่อารยาเลี้ยงน้องแฝดสายฟ้าพายุแบบเบาๆด้วยการให้กินผลไม้แต่ผลไม้ที่ว่าไม่ใช่รสจืดนะกินมะเฟืองไปเลยลูกและใครก็รู้ว่ามะเฟืองเนี่ยเปรี้ยวจี๊ดปรี๊ดมากแต่ดูสายฟ้าพายุมะเฟืองอร่อยลืมอ่ะอีกวันก็แทะข้าวโพด1 ฝักแบ่งกันแบบว่า enjoy eating สุดๆน่ะถึงจะแค่8 เดือนมีฟัน2 ซี่เล็กๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะมัมแทะส่วนแม่ชมก็ดูจะภูมิใจกับลูกๆที่เลี้ยงง่ายแม่ชมสะดวกแบบเนี้ยสายฟ้าพายุก็สะดวกเหมือนแม่ชมเลยครับว่าแล้วหนูเผือกไปหาของกินบ้านดีกว่าแต่ไม่กินผลไม้แบบน้อง